จังหวัดชลบุรีกันบ้างค่ะไปดูการให้ความช่วยเหลือเต่าทะเลนะคะว่ายหลงเข้ามาค่ะที่ชายหาดบางแสนนะคะโดยชาวประมงค่ะในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคะไปเจอเต่าตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมห่างจากชายฝั่งไปประมาณเนี่ยค่ะ1 กิโลเมตรสภาพสมบูรณ์ไม่มีบาดแผลจากอุปกรณ์การทำประมงเลยก็เลยช่วยกันนำกลับเข้าฝั่งไปวัดความยาวตลอดกระดองได้95เซนติเมตรกว้าง55เซนติเมตรน้ำหนักตัวเกือบ56กิโลกรัมนะคะคาดว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีแล้วค่ะเนื่องจากบริเวณผิวกระดองมีตะไคร่น้ำแล้วก็มีเพลียงทะเลจับอยู่ด้วยนะคะขาด้านซ้ายก็ไปพบแถบเหล็กอลูมิเนียมฝังรหัส TH1146 เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเต่ากระค่ะที่ถูกปล่อยมาจากศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีนั่นเองเพื่อจะทำการศึกษาเส้นทางการหากินแต่เนื่องจากอาจจะเจอกับสภาวะน้ำทะเลที่ลดลงเร็วก็เลยทำให้ว่ายลงน้ำลึกไม่ทันชาวบ้านก็เตรียมนะคะพอจับได้แล้วเดี๋ยวจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะตัวใหญ่เหมือนกันชาวบ้านมาเจอก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับจากการสอบถามนางพยอมผู้เห็นคนแรกก็บอกว่าขณะที่ตนเองเนี่ยถีบกระดานเลนออกไปหาหอยนะครับห่างจากฝั่งราว1 กิโลเมตรพบเต่าตัวดังกล่าวเนี่ยติดอยู่ในร่องน้ำไม่สามารถกลับลงทะเลได้สงสารกลัวเต่าจะตายก็เลยพากลับเข้าฝั่งเพื่อช่วยชีวิตนะครับจากนั้นนำเต่าตัวดังกล่าวเนี่ยไปปล่อยที่เกาะลอยศรีราชาบริเวณศาลเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าการขอพรจากเต่าที่พบเนี่ยก่อนนำไปปล่อยจะช่วยให้โชคดีหมดทุกข์หมดโศกเมื่อเต่าลงน้ำกลับพบว่าเต่าไม่ยอมว่ายน้ำออกทะเลกลับว่ายน้ำขึ้นฝั่งแทนนะครับผมชาวบ้านสันนิษฐานว่าเต่าตัวนี้เนี่ยอาจจะป่วยไม่มีแรงที่จะว่ายน้ำออกทะเลได้จึงนำขึ้นฝั่งแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีราชาให้มาช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าที่เกาะลอยศรีราชาเนี่ยมีบ่ออนุบาลเต่าพร้อมทั้งมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลเตรียมตัวที่จะดูแลแล้วก็ปล่อยลงสู่ทะเลต่อไปด้วยนะครับทั้งสองท่านคุ้นไหมพื้นที่บ้านที่ไปพบเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผมไปถีบกระดานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ทอดปลากระบอกแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันที่ผมไปมาด้วยนะโอ้โหบังเอิญมากการแสดงความอุดมสมบูรณ์นะครับ